คุณจะทำอย่างไรถ้าคนที่ฆ่าลูกของคุณอยู่ตรงหน้าคุณจะรอการพิพากษาตามกฎหมายหรือไม่หรือคุณจะลงโทษเขาด้วยตัวคุณเองเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 1981 ในห้องพิจารณาคดีแห่งหนึ่งในเยอรมนีผู้หญิงคนหนึ่งชักปืนพกออกมาจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น7 นัดห้องพิจารณาคดีตกอยู่ในความโกลาหลทันทีเธอชื่อมาริเน่ แบชเมเยอร์คนที่เธอยิงใส่คือคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของเธออันนาเด็กน้อยวัย7 ขวบสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของมาริเน่ผู้ที่ลงโทษอาชญากรที่ฆ่าลูกสาวของเธอด้วยตัวเธอเองนี่ไม่ใช่แค่คดีธรรมดาแต่แสดงถึงความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่จนไม่พูดถึงไม่ได้บอกเลยค่ะไม่ควรพลาดตั้งแต่ต้นจนจบมาริเน่เกิดในเยอรมนีในปี 1950วัยเด็กของเธอไม่เคยมีความสุขพ่อของเธอเคยเป็นทหารในกองกำลังพิเศษนาซีที่มีความคิดว่าผู้ชายเป็นใหญ่และมีความรุนแรงมากส่วนแม่ของเธอเป็นคนที่มีความเชื่อทางคริสตศาสนาอย่างเคร่งครัดในที่สุดหลังจากที่พ่อแม่หย่าร้างกันมาริเน่ซึ่งอายุได้16 ปีได้ออกจากบ้านและตั้งครรภ์2 ครั้งระหว่างที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทางแต่เนื่องจากเธอไม่สามารถใช้ชีวิตที่มั่นคงได้เธอจึงต้องยกลูกทั้ง2 คนให้คนอื่นรับไปอุปการะแต่เธอไม่สามารถยอมสละลูกคนที่3ได้ในปี 1972 เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวชื่ออันนาเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงและมาริเน่ก็ใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็งเพื่อลูกสาวของเธอเช้าวันที่ 5 พฤษภาคม 1980 อันนาดื้อไม่อยากไปโรงเรียนเพราะเมื่อวานเธอทะเลาะกับแม่อันนาออกจากบ้านด้วยความโกรธและไปที่บ้านเพื่อนแต่เพื่อนไปโรงเรียนแล้วในระหว่างทางกลับบ้านอันนาได้พบชายคนหนึ่งและเดินตามเขาเข้าไปในบ้านของเขาชายคนนั้นชื่อคาร์ล สกบาสกี้ซึ่งเป็นบุคคลอันตรายที่มีประวัติอาชญากรรมทางเพศต่อเด็กมาก่อนครั้งหนึ่งเขาเคยถูกบังคับให้ทำหมันทางเคมีแต่ภายหลังได้ใช้ยาเพื่อแก้ไขสภาพดังกล่าวเมื่อเขาบังเอิญพบอันนาเขาได้ล่อลวงเธอไปที่บ้านของเขาวันรุ่งขึ้นผู้หญิงคนหนึ่งมาที่สถานีตำรวจเธอแจ้งความกับตำรวจว่าคู่หมั่นของเธอได้ฆ่าเด็กหลังจากก่อเหตุเขาได้รัดคออันนาจนเสียชีวิตเพื่อปิดปากและนำศพใส่กล่องกระดาษแล้วไปทิ้งในแม่น้ำแต่เขาถูกจับกุมโดยตำรวจเนื่องจากการแจ้งความของคู่หมั่นและหลังจากนั้นข้อเท็จจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็ถูกเปิดเผยเขาให้การกับตำรวจว่าอันนาขู่ผมเธอบอกว่าถ้าผมไม่ให้เงินเธอจะมาบอกแม่ว่าผมล่วงละเมิดทางเพศเธอผมเลยฆ่าเธอเด็กอายุเพียง7 ขวบจะพูดอย่างนั้นได้อย่างไรเป็นข้ออ้างที่ไร้สาระอย่างเห็นได้ชัดและเมื่อมาริเน่ได้ยินอย่างนั้นเธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส10 เดือนต่อมาการพิจารณาคดีของครุสได้เริ่มขึ้นและมาริเน่ก็ได้เข้าร่วมการพิจารณาคดีแม้ว่าเธอจะทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญหน้ากับคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของเธอแต่กระบวนการพิจารณาคดีกลับดำเนินไปในทิศทางที่แตกต่างจากที่คาดไว้ทนายความของคนร้ายกลับมาเริ่มโจมตีมาริเน่คุณเป็นแม่ที่ไม่ดีที่ปล่อยปละละเลยลูกใช่ไหมคุณปล่อยให้ลูกสาวออกไปเดินเล่นข้างนอกคนเดียวมาริเน่โกรธมากในคำพูดนี้เธอทนไม่ได้กับสถานการณ์ที่คนร้ายกลับมาตำหนิเธอเมื่อมาริเน่ตระหนักว่ากฎหมายไม่ได้อยู่ฝ่ายเธอในที่สุดเธอจึงตัดสินใจวันที่ 6 มีนาคม 1981 เธอเข้ามาในศาลค่อยๆสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อโค้ทอย่างเงียบๆเมื่อคนร้ายนั่งลงเพื่อให้การเธอค่อยๆเดินไปข้างหน้าในตอนนั้นเธอดึงปืนออกมาจากกระเป๋าแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น7 นัดคนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุศาลตกอยู่ในความโกลาหลทันทีและมาริเน่ก็ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุเธอกล่าวว่าฉันฆ่าคนที่ฆ่าลูกสาวฉันตั้งใจที่จะยิงที่หน้าแต่กลับยิงที่หลังฉันหวังว่าเขาจะต้องตายอย่างทรมานเธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแต่มีคนจำนวนมากให้กำลังใจโดยกล่าวว่าใครก็ตามที่เป็นแม่คงจะทำเช่นเดียวกับเธอได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรมในปี 1983 ศาลจำคุกเธอเป็นเวลา 6 ปีแต่หลังจากนั้น 3 ปีเธอได้รับการพักโทษจากนั้นเธอได้เดินทางไปไนจีเรียเพื่อลืมเรื่องทั้งหมดและต่อมาขณะที่อาศัยอยู่ในอิตาลีเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะเฉียบพลันในปี 1996 เธอกลับมายังเยอรมนีบ้านเกิดและบอกความปรารถนาสุดท้ายว่าฉันอยากถูกฝังข้างอันนาลูกสาวของฉันและในปีเดียวกันนั้นเธอก็ได้หลับไหลตลอดการฆ่าอันนาลูกสาวของเธอมาริเน่เธอเป็นฆาตกรหรือเป็นแม่ที่ทำให้เกิดความยุติธรรมกันแน่ผ่านกรณีของมาริเน่สังคมเยอรมันได้ประสบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากเหตุการณ์นี้บทลงโทษสำหรับผู้กระทำผิดทางเพศต่อเด็กได้รับการเพิ่มความเข้มงวดและมีการจัดตั้งระบบคุ้มครองเหยื่ออาชญากรรม
มาริเน่ได้แสดงให้เห็นด้วยตัวเธอเองว่าผู้หญิงอาจอ่อนแอแต่แม่นั้นแข็งแกร่งโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในสังคมที่ไม่ยุติธรรมนี้ได้ส่งความหมายมากมายกับพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในทศวรรษที่ 21 เกี่ยวกับความหมายของหลักนิติธรรมและความยุติธรรมและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ